ตัวโบค่อยๆเริ่มอ่านหนังสือตั้งแต่อยู่ไทยพอมาจีนเนี่ยหนังสือไทยหาซื้อไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นพอมาอยู่จีนใช่ปะโบก็เลยปรับตัวโดยการที่ค่อยๆเริ่มอ่านหนังสือภาษาจีนถือซะว่าได้ฝึกภาษาจีนไปในตัวด้วยทีนี้โบก็เลยเริ่มซื้อหนังสือภาษาจีนแล้วก็ค่อยๆเริ่มอ่านไปเรื่อยๆโบบอกเลยว่าเล่มแรกโบใช้เวลาในการอ่านนานมากคงเป็นเพราะเราเลือกหนังสือไม่ถูกต้องด้วยมั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้โบก็เลยอยากจะมาแชร์การอ่านหนังสือสำหรับใครนะคะที่สนใจที่อยากจะอ่านหนังสือภาษาจีนเลือกยังไงให้เหมาะกับตัวเองแล้วโบก็จะมาแชร์วิธีการอ่านภาษาจีนของโบนะคะตอนที่โบเริ่มเป็นมือใหม่เนี่ยโบอ่านยังไงแถมยังมาแนะนำหนังสือที่เหมาะกับมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นอ่านหนังสือเป็นภาษาจีนด้วยค่ะเริ่มจากวิธีการเลือกหนังสือนะคะเริ่มจากความสนใจของตัวเองก่อนเลยว่าชอบหนังสือแบบไหนสมมุตินะตัวโบคดีสืบสวนสอบสวนคดีฆาตกรรมจิตวิทยาหรือว่าง่ายๆเลยก็คือน่ารักหน่อยก็จะเป็นการ์ตูนแนวไหนก็ได้พอเราได้แนวที่เราชอบแล้วเนี่ยเราก็เก็บไว้ในใจก่อนแล้วก็เปิดเลยค่ะเสี่ยวหงชูโหลดแอปเลยนะเสี่ยวหงชูเปิดเข้าไปในนั้นเนี่ยเขาก็จะมาแชร์หนังสือต่างๆที่เขาได้อ่านกันไปมีทั้งแบบเป็นคลิปวิดีโอมาเล่าเรื่องย่อแล้วก็มาเปิดภาพในหนังสือให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะโบแนะนำเลยให้มุ่งไปที่อันนี้สำหรับมือใหม่นะมุ่งไปที่ภาพการ์ตูนภาพหนังสือภาพเหมือนกันเนาะแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยโบจะมาแชร์หนังสือภาพให้ดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ2ค่ะพอเราได้แนวหนังสือที่เราชอบแล้วใช่ไหมเราก็มาดูวิธีการอ่านกันนะคะการอ่านหนังสือภาษาจีนโบบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยสำหรับคนที่ได้พื้นฐานภาษาจีนนะคะเพราะว่าแน่นอนละการที่เราสนใจว่าเราจะอ่านหนังสือภาษาจีนเราต้องมีพื้นฐานหรือว่ารู้ภาษาจีนมาบ้างแล้วก็คลิปนี้เนี่ยเป็นวิธีส่วนตัวของโบเองที่โบใช้ในการอ่านหนังสือภาษาจีนเนาะแล้วบอกก่อนเลยว่าโบก็ไม่ได้เก่งมากนะคะทุกคนเราฝึกกันได้ค่อยๆไปด้วยกันวิธีการอ่านของโบเนี่ยก็คือปล่อยใจค่ะอ่านไปเลยคำไหนที่เราไม่รู้เนี่ยอ่านไปก่อนแล้วมันจะเข้าใจได้ยังไงคะคือโบอยากให้ทุกคนลองอ่านจนจบประโยคก่อนมันอาจจะมีคำไหนที่เรารู้แล้วก็คำนั้นน่ะจะอธิบายให้เราเข้าใจบริบทคำที่เราไม่รู้ได้เก็ทไหมปล่อยใจอ่านไปก่อนจนจบประโยคแล้วค่อยกลับมาเสิร์ชคำนั้นถ้าเราไม่รู้จริงๆหลักๆเลยคือโบไม่อยากให้ท้อโบเคยผ่านแบบว่าอ่านไปใช่ไหมแล้วโบไม่รู้คำนี้โบเสิร์ชผ่านไปอีกหยุดเสิร์ชเนี้ยมันก็ท้อแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่รู้เยอะจังเลยอะกลายเป็นว่าเราไม่อยากอ่านแหละมันกลายเป็นว่าโอ๊ยทำไมเราไม่รู้เยอะจังทำไมเราแบบเราเรียนอะไรมาเราไม่เก่งเลยอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นเบลมตัวเองทุกคนมันโทษตัวเองว่าเราไม่ได้อีกแล้วมันก็จะไม่สนุกเพราะฉะนั้นทุกคนวิธีที่โบแนะนำเลยก็คืออ่านปล่อยใจไปก่อนจนจบประโยคแล้วค่อยมาเซิร์ชเพราะว่าเราก็ไม่ได้อ่านหนังสือหน้าเดียวถูกไหมหน้าอื่นๆหรือประโยคอื่นๆอาจจะทำให้เราเข้าใจคำนี้อีกก็ได้แต่ไม่ใช่ว่าไม่ต้องเซิร์ชเลยนะทุกคนคือถ้าใครอยากเซิร์ชก็เซิร์ชได้แต่ว่าหลักๆก็คือไม่อยากให้เซิร์ชบ่อยจนทุกคนเอาไปเครียดนั่นเองนะคะและสุดท้ายถ้าสมมติมันไม่มีอันไหนที่ทำให้อธิบายเราเข้าใจบริบทของคำนั้นได้เลยเรากลับมาเซิร์ชที่หลังแล้วเราจะเข้าใจมันได้มากขึ้นเพราะเราเจอมันอีกเจอแล้วเจออีกแล้วเราไม่รู้สักทีไม่เข้าใจคำนี้สักทีพอเรามาเซิร์ชมันจะจำมากกว่าการเซิร์ชครั้งแรกเพราะโบเคยเจอใช่ปะคำที่โบไม่รู้แล้วโบเซิร์ชครั้งแรกโบอ่านไปเรื่อยเจอคำอื่นโบลืมอีกแล้วพอเราเซิร์ชคำนี้เราไม่รู้เราไปเจอคำใหม่เราก็ลืมคำแรกอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนโบไหมเพราะโบความจำไม่ค่อยดีจำไม่ค่อยเก่งวิธีนี้แหละที่โบทำแล้วโบรู้สึกว่าเราอ่านได้อย่างสบายใจอ่านได้อย่างสนุกแล้วก็เราได้ศัพท์จริงๆค่ะอย่างน้อยๆเลยทุกคนหนังสือที่โบจะแนะนำต่อไปเนี้ยเป็นหนังสือภาพถูกปะถ้าเราไม่เข้าใจคำศัพท์นั้นอะภาพก็จะทำให้เราเข้าใจเองเล่มนี้เลยที่โบอ่านจริงๆก็เป็นน้องหมาอันนี้ใช่ปะเขาก็จะเป็นภาพแบบนี้ทุกคนแล้วก็ตัวหนังสือที่ไม่เยอะพอเสร็จแล้วเราก็ไม่ท้อเพราะมันไม่ได้เยอะจนแบบเนี้ยพอเราไม่เจอเราก็จะเซิร์ชแล้วมันก็ทำให้เราปวดหัวเยอะอ่านไม่สนุกเลยอะไรเงี้ยอันนี้สำหรับมือใหม่เนาะโบถึงจะมาแนะนำหนังสือภาพต่อไปนี้นะคะทุกคนก็คือนี่ข้างในก็จะเป็นแบบว่าภาพการ์ตูนตัวหนังสือน้อยๆถ้าสมมติมีหลายคำที่เราไม่รู้ใช่ปะเราก็เซิร์ชได้อย่างไม่ท้อไงเพราะว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยนี่หรือว่าจะเป็นอย่างนี้เป็นการ์ตูนที่แบบว่าใช่ปะเป็นที่เขาคุยกันเป็นอย่างเงี้ยให้อ่านอย่าง
ปปี้คำศัพท์ที่เราไม่รู้ภาพก็จะเล่าให้เราฟังเองค่ะภาพจะเล่าให้เราเห็นเองเล่าให้เราฟังหรือว่าใครที่แบบเก่งภาษาจีนขึ้นมาหน่อยก็มีภาพบ้างมีตัวหนังสือบ้างแบบนี้นะคะหรือเป็นการ์ตูนไปเลยทุกคนนี่ภาพเฉิงเป็นการ์ตูนเห็นปะเป็นการ์ตูนแล้วภาพก็แบบอย่างนี้มันจะง่ายสำหรับมือใหม่นะคะโบถึงแนะนำให้ทุกคนไปหาหนังสือภาพแบบนี้นะคะ1เลยเซิร์ชหนังสือภาพภาษาจีนแล้วก็จะมีแนะนำขึ้นมาเป็นหมวดปอกแล้วก็2ก็ไปดูเนื้อหาที่เราสนใจถ้าเราก็จิ้มเลยค่ะทุกคนเลือกลองมาดูสักเล่มก่อนถ้าเราเลือกหนังสือได้ถูกต้องสำหรับตัวเราแล้วก็เหมาะสมกับเราจะอ่านหนังสืออย่างมีความสุขจริงๆค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีหลักๆที่โบทำนะคะทุกคนทำให้โบค่อยๆเริ่มอ่านหนังสือขึ้นมาเรื่อยๆขยับคลังศัพท์หนังสือมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็หนังสือเนี่ยซื้อได้ที่เถาเป่านะคะทุกคนที่ไทยตอนนี้ก็มีแบบชิปปิ้งเยอะแยะมากมายที่สามารถสั่งของในเถาเป่าได้ก็ไปสั่งได้ในนั้นนะคะส่วนใน Shopee โบก็ไม่เคยเช็คเหมือนกันถ้าใครไปเช็คแล้วก็สามารถซื้อหนังสือภาษาจีนอะไรแบบนี้ได้ที่ Shopee ก็มาบอกกันได้นะวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะทุกคนหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่หลายๆคนที่สนใจที่จะอ่านหนังสือภาษาจีนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย